นะคะตั้งแต่วันที่ 29 สิงหาคมก็ทำให้เกิดฝนตกหนักแล้วก็น้ำหลากเข้าท่วมเกิดอุทกภัยในหลายจังหวัดโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือซึ่งสถานการณ์น้ำเริ่มคลี่คลายระดับน้ำลดลงแต่หลังจากนี้ยังคงต้องเฝ้าระวังสถานการณ์อย่างต่อเนื่องต่อไปเพราะกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเรื่องพายุระดับ 2 หรือ Depression บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนโดยระบุว่าเมื่อวานนี้พายุบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนกำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกคาดว่าจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุระดับโซนร้อนแล้วก็เคลื่อนเข้าสู่เกาะไหหลำในวันนี้ค่ะพายุดังกล่าวนะคะก็จะส่งผลทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนเพิ่มมากขึ้นแล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้สำหรับผู้ที่จะเดินทางไปเกาะไหหลำประเทศจีนและประเทศเวียดนามตอนบนควรตรวจสอบสภาพอากาศก่อนออกเดินทางด้วยค่ะส่วนภาพรวมสถานการณ์จากอิทธิพลพายุโพดุลตั้งแต่วันที่ 29 สิงหาคมถึงปัจจุบันทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากดินสไลด์ในพื้นที่ 26 จังหวัด 81 อำเภอมีผู้เสียชีวิต 3 คนในจังหวัดอุบลราชธานีพิจิตรและพิษณุโลกค่ะปัจจุบันนะคะยังคงมีสถานการณ์ในพื้นที่ 9 จังหวัดก็คือจังหวัดพิษณุโลกพิจิตรอำนาจเจริญชัยภูมิมุกดาหารยโสธรขอนแก่นอุบลราชธานีและ101ส่วนสถานการณ์ฝนแล้งฝนทิ้งช่วงตั้งแต่วันที่ 20 พฤษภาคมถึงปัจจุบันมีจังหวัดที่ประกาศเขตให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน 17 จังหวัด 100 อำเภอค่ะสภาพน้ำในอ่างเก็บน้ำภาพรวมขณะนี้นะคะก็มีน้ำคิดเป็นร้อยละ 58 โดยปริมาตรน้ำใช้การได้อยู่ที่ร้อยละ 37 ปริมาณน้ำไหลลงอ่าง 551.92 ล้านลูกบาศก์เมตรโดยมีน้ำไหลเข้าอ่างมากกว่าการระบาย 481.57 ล้านลูกบาศก์เมตรสามารถรับน้ำได้อีก 29,847 ล้านลูกบาศก์เมตรค่ะ